สวัสดีครับฟังเสียงระฆังโลงหินขนาด5กรัมนะครับเนี่ยขนาด5กรัมครับผมได้ยินเสียงคือหอดบัดที่ผู้อีฟ้าเลย โอเคครับ